คิดไว้สเตอรี่ สวัสดีครับน้องๆขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Kids Voice Daily พอดแคสต์ข่าวและสาระดีๆสำหรับเด็กๆในรายการนี้ดร.พี่แทนจะมาบอกเล่าข่าวเด่นที่น่าสนใจประจำวันโดยเราจะพบกันได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้วันพุธที่10กุมภาพันธ์2564มีข่าวที่น่าสนใจดังต่อไปนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานเกิดพายุลูกเห็บขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือ4จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนกำแพงเพชรกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.รายงานตั้งแต่วันที่7กุมภาพันธ์ถึง9กุมภาพันธ์2564เกิดฝนตกลมแรงและลูกเห็บตกในพื้นที่4จังหวัดได้แก่เชียงรายเชียงใหม่ลำพูนและกำแพงเพชรพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายประมาณ20ไร่โดยเฉพาะดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่พบลูกเห็บกระจายเต็มพื้นที่ทางการเกษตรขาวโพลนสร้างความเสียหายแก่เกษตรกรและชาวบ้านในพื้นที่โดยทางปภ.กำลังจัดการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วครับลูกเห็บที่ตกลงมานั้นคือหยาดน้ำฟ้าชนิดหนึ่งเช่นเดียวกับฝนแต่มีลักษณะที่แตกต่างเพราะลูกเห็บเป็นก้อนน้ำแข็งเกิดจากพายุฤดูร้อนซึ่งเป็นพายุฝนฟ้าคะนองมีทั้งลมแรงและฝนพร้อมกันโดยช่วงเวลาที่เกิดพายุภายในก้อนเมฆจะมีกระแสอากาศที่หมุนวนเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงทั้งกระแสลมที่ไหลขึ้นและกระแสลมที่ไหลลงไหลเวียนกันอยู่ในก้อนเมฆในบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำมากละอองน้ำจึงเกิดการเย็นตัวกลายเป็นก้อนน้ำแข็งและตกลงมาเป็นลูกเห็บขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ขนาดของลูกเห็บส่วนใหญ่แล้วจะเล็กกว่า25มิลลิเมตรแต่เคยมีเหมือนกันครับที่มีบันทึกว่าลูกเห็บมีขนาดใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกามีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยาวถึง8นิ้วพบที่เมืองวิเวียนเซาท์ดาโกตาในปี2010ลูกเห็บเป็นเพียงแค่ก้อนน้ำแข็งธรรมดาแต่เมื่อตกลงมาจากท้องฟ้าพร้อมลมแรงลูกเห็บจึงอาจก่อให้เกิดอันตรายทำให้บ้านเรือนหรือหลังคาบ้านเสียหายต้นไม้หักพังหรือแม้แต่โดนศีรษะก็อาจทำให้ศีรษะแตกได้หากมีเหตุการณ์พายุลูกเห็บจึงควรอยู่ในพื้นที่ที่มีหลังคาที่แข็งแรงนอกจากจะป้องกันลูกเห็บแล้วยังป้องกันอันตรายจากการหักโค่นของต้นไม้ด้วยครับหลายคนอาจสงสัยว่าลูกเห็บสามารถกินได้หรือไม่เพราะลูกเห็บเหมือนเป็นน้ำแข็งแต่เพราะกระบวนการเกิดลูกเห็บซึ่งเกิดขึ้นบนก้อนเมฆในบรรยากาศต้องเจอกับทั้งฝุ่นละอองและควันต่างๆดังนั้นน้ำแข็งจึงมีการเจือปนของมลพิษจึงไม่ควรนำมากินครับผมพบสัตว์เลื้อยคลานตัวจิ๋วที่สุดในโลกที่มาดากัสการ์กิ้งก่าพันจิ๋วบรูคเซียนานาหรือคามิเลียนนาโนเพศผู้และเพศเมีย2ตัวซึ่งพบโดยคณะนักสำรวจร่วมกันระหว่างเยอรมนีกับมาดากัสการ์ทางฟากตะวันตกของมหาสมุทรอินเดียตัวเพศเมียความยาวจากจมูกถึงปลายหางยาว29มิลลิเมตรส่วนตัวผู้ยาว22มิลลิเมตรหรือประมาณเมล็ดถั่วทำให้พวกมันมีขนาดเล็กที่สุดในบรรดากิ้งก่าประมาณ 11,500 สายพันธุ์เท่าที่พบบนโลกครับมีการบันทึกในวารสารวิทยาศาสตร์ Scientific Report ระบุว่ากิ้งก่าคาเมเลียนสายพันธุ์ที่พบใหม่นี้เชื่อว่ามีอยู่ในเฉพาะพื้นที่ป่าดงดิบเขาสูงเสื่อมโทรมของมาดากัสการ์และอาจจะกำลังเป็นหนึ่งในสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ครับจากการศึกษาวงจรชีวิตพวกมันกินปลวกตามพื้นดินในเขตป่าฝนเป็นอาหารและหลบซ่อนตัวจากสัตว์นักล่าใต้ใบหญ้าในยามกลางคืน
ถิ่นที่อยู่อาศัยของกิ้งก่าคาเมเลียนนาโนถูกทำลายจากการตัดไม้ของมนุษย์แต่พื้นที่เพิ่งจะได้รับการคุ้มครองเมื่อไม่นานนี้ดังนั้นกิ้งก่าพันจิ๋วจึงมีชีวิตรอดและถูกค้นพบครับทีมสำรวจได้เสนอไปยังสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติและทรัพยากรธรรมชาติหรือ IUCN International Union for Conservation of Nature ให้ขึ้นบัญชีแดงกิ้งก่าที่ค้นพบใหม่อยู่ในประเภทสิ่งมีชีวิตที่มีความเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์เพื่อช่วยคุ้มครองพวกมันและถิ่นที่อยู่อาศัยครับเพื่อประเทศชาติ กรมอนามัยแนะคนไทยใช้หลัก4 ลอเลือกลดเลี่ยงล้างลดควันลดปริมาณฝุ่น PM 2.5 นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยเชิญชวนรณรงค์ตรุษจีนใช้ธูปสั้นลดควันลดฝุ่นในช่วงวันที่ 9-10 กุมภาพันธ์ครับคาดว่าปริมาณฝุ่น PM 2.5 จะลดลงเนื่องจากมีพายุฝนและลมมีกำลังแรงขึ้นในหลายพื้นที่แต่ว่าหลังจากวันที่ 11 กุมภาพันธ์ไปนะครับจะเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนลมมีกำลังอ่อนลงอาจทำให้การสะสมของฝุ่นละอองเพิ่มขึ้นในภาคกลางได้ครับขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์ PM 2.5 สวมหน้ากากป้องกันเลี่ยงหรือลดกิจกรรมกลางแจ้งเฝ้าระวังสุขภาพตนเองและคนในครอบครัวและลดหรืองดการเผาทุกชนิดเพื่อช่วยลดปริมาณฝุ่นละอองสะสมในบรรยากาศเนื่องจากเทศกาลตรุษจีนเป็นเทศกาลแห่งการไหว้บรรพบุรุษที่ปฏิบัติตามประเพณีของครอบครัวชาวจีนกรมอนามัยจึงมีคำแนะนำประชาชนเพื่อร่วมกันใช้หลัก4 ลอคือ 1. ลอเลือกให้เลือกใช้ธูปขนาดสั้นแทนธูปขนาดยาวเพื่อลดควันและเลือกใช้กระดาษเงินกระดาษทองที่มีคุณภาพครับ 2. ลอลดให้ลดระยะเวลาจุดธูปดับให้เร็วขึ้นและสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นละอองเพื่อลดปริมาณฝุ่นเข้าสู่ร่างกายครับ 3. ลอเลี่ยงให้เลี่ยงการจุดหรือเผาในบริเวณที่อากาศไม่ถ่ายเทหากต้องจุดธูปภายในบ้านควรเปิดประตูหน้าต่างส่วนเด็กเล็กผู้ที่มีโรคภูมิแพ้หรือโรคทางเดินหายใจควรเลี่ยงการอยู่ใกล้บริเวณที่จุดหรือเผาครับและสุดท้าย 4. ลอล้างเมื่อเสร็จพิธีกรรมควรล้างมือล้างหน้าล้างตาและเก็บกวาดขี้เถ้าใส่ถุงมัดปากถุงให้แน่นป้องกันการฟุ้งกระจายเข้าสู่ร่างกายและสิ่งแวดล้อมนำไปกำจัดอย่างถูกต้องไม่ทิ้งรวมกันกับขยะทั่วไปเพื่อช่วยลดการเพิ่มฝุ่นละอองเข้าสู่ชั้นบรรยากาศช่วงคำถามประจำวันข้อที่ 1 การเกิดพายุลูกเห็บมักเกิดขึ้นในช่วงฤดูอะไรฤดูร้อนข้อที่ 2 ทำไมจึงไม่ควรนำลูกเห็บมากินมีการเจือปนของมลพิษข้อที่ 3 สัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กที่สุดในโลกที่พบที่มาดากัสการ์คือสัตว์อะไรกิ้งก่าจิ๋วคาเมเลียนนาโนข้อที่ 4 ถิ่นอยู่อาศัยของกิ้งก่าคาเมเลียนนาโนถูกทำลายเพราะอะไรการตัดไม้ทำลายป่าของมนุษย์ข้อที่ 5 การรณรงค์ด้วยหลัก4 ลอเพื่อลดควันลดปริมาณฝุ่น PM 2.5 มีอะไรบ้างเลือกลดเลี่ยงล้างคิดไว้สเตอรี่ ขอขอบคุณที่ติดตามคิดไว้สเดลี่ในวันนี้แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับคิดไว้สเดลี่สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์